วันนี้เราจะไปไหนกันครับเดี๋ยวเราจะไปกลางหอยเสียบค่ะครับ วันนี้ผมเปลี่ยนชื่อนะครับ วันนี้ผมเป็นแมนชาวเลครับนี่ครับอุปกรณ์ครบครับอันนี้คืออะไรครับเครื่องมือในการกางหอยเสียบอ๋อเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการใช้กันกางหอยใช่ไหมใช่กางหอยโอ้ยอาจได้15 นาทีเองว่ะกางทะเลพอแล้วแค่นี้แหละต้องเดินถึงนู่นเห็นไหมนะครับนู่นเลยที่คนเยอะๆอ่ะโอ้ยน่าขี่มอไซค์มาเนาะแต่มันข้ามตรงนี้ไม่ได้นะอ๋อมีทะเลแหวกอยู่โอ้นี่อากาศเป็นไงบ้างครับอากาศดีค่ะไม่ร้อนไม่ร้อนลมหนาวเริ่มมาทะเลแหลมเสด็จอย่าซูมใกล้โอ้ยโอ้ยแทนที่จะอยู่บ้านนอนนะคะอันนี้ก็เป็นพื้นที่รีสอร์ทนะครับแต่ละรีสอร์ทนะครับอันนี้อะไรครับเชฟเนี่ยทำวิวดีแต่ว่ามันเล่นไปถ้าเราไปที่อื่นเราไม่ถึงได้ยินเราก็จะมาพักแบบนี้ใช่อันนี้ก็พุนแมงกะพุนแมงกะพุนแต่อันนี้มันกินไม่ได้นะอันนี้กินไม่ได้ครับอันนี้เป็นเอเลี่ยนหนูว่าหนูเทียบเลยขึ้นเทียบเลยโอ้ยกระพุนเพียบเลยนะครับจะไปเจอกระพุนไฟก็จะคันเลยนะก็มาเที่ยวชายหาดเจอแมงกะพุนก็อย่าไปโดนมันนะครับมันมีหลายสายพันธุ์นะใช่สปีชีส์มันเยอะมากนะครับแมงกะพุนตัวน้อยตัวนิดนะฮะเต็มเลยนะครับอันนี้มันขึ้นมาเกยใช่ไหมแล้วปกติพ่อเขาไปหาอาหารตรงไหนเขาก็หาปลาเราจะขึ้นแบบนี้แหละเหรอแต่มันเป็นตัวอย่างเราก็เดินมาสักประมาณ300 เมตรแล้วนะตอนนี้เมื่อเช้าเอาไปซื้อของเป็นร้อยเลยซื้อของเป็น100เลยแหละติดไปเผื่อเดี๋ยวเรานะครับอุปกรณ์พร้อมมากครับวันนี้หลังจากไปเก็บพริกมานะครับก็มาเป็นชาวเลต่อนะฮะชาวสวนเสร็จชาวเลต่อมาดูว้าวว้ายตุ๊ดได้ต้องเอาประมาณตรงนี้เหรอไหนดูตัวใหญ่วิถีชีวิตชาวบ้านต้องให้มาแบบหาจังมากเลยเหรอต้องให้แม่หาไม่ได้อะทำไมอ่ะยังหาด้วยรองเท้าหายเนี่ยดูอ๋อเป็นแผลนี่เขานั่งเรือชมกันเรือชมอะไรอ่ะมีรถคันไหนมาวะแล้วขอป่ะอ๋อนึกว่าคากุญแจเก็บไว้ล็อกให้กุญแจขึ้นแล้วบอกว่าถ้าได้5 ตัวไม่ต้องเอามานะจะลดความสุขบาทก็เลยต้องนั่งยังไงอ่ะต้องนั่งอย่างนี้แล้วก็ขุดหนูว่านั้นเป็นจักรวาลเอายิ่งกว่าเราอีกเขาอย่าให้มันลอยน้ำนะมันหายเลยนะแต่มันโดนน้ำได้นี่ยาจะก็จัดหลบหน่อยดิตัวเองถ่ายดีๆอ้าวก็เป็นน้าแม่ก็ถ่ายอยู่ถ่ายนะหาแบบพันนี่เห็นดีเลยว่าฉันเป็นตากล้องแท้ใช่ไหมมาเพื่อไม่ได้เล่นน้ำทะเลแต่มาเป็น
จากกล้องนะฮะหนูตั้งไว้ตรงนี้นะแดงตั้งตรงไหนจะเองได้ดีโอ้ยหนูที่เกียจถือไม่ได้ถือ ตั้งไว้ก็ได้ โอ้ยไม่ได้ไปได้นะไม่ว่าเลยนี่เขาทำอะไรเฮ้ยแต่เรียนเรื่องอะไรอย่างนี้ ใช่ซ้ำแหละ อยากเจอไปเยอะๆไม่เจอเนี่ยไปหาที่เดิมกลับไปตรงนั้นตรงนี้มาไม่มีเลย ไม่เจอสักตัว กลับไปที่เดิมป่ะ ไหนดูหอยเสียบดิไหนดูหอยเสียบนะคะหูยมาแค่2 วินาทีนะคะ ได้ขนาดนี้แล้ว สุดยอดมาก นี่หอยเสียบ อันนี้ชาวเลตัวจริงมาแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดักดู มีปากขวดเก็บทิ้ง จะย่าระวังคันนะลูก ลองแกล้งนี่ไหมถ่ายทำไหมเอานี่ใส่ไปปุ๊บ โอ้โห มาได้เทียบเลยใครอ่ะกูนึกว่ายายเนื้อกมาแล้ว เออ ใช่ตะไคร้มาทำอะไรคะหอยอะไรเหรอคะเอาญาติเอาที่ลุงกบมาลูกไป มีใช่ไหม ไปหาเห็ดกบหนึ่งไป ย้ายเลยนี่นะฮะเราก็มาหาหอยเสียบกันนะครับ ยังไม่ได้สักตัวฮะนี่อุปกรณ์พร้อมมากครับ อะไรคะ โอ้สวย โอเคเก็บไว้ค่ะให้ไปเขียนผมเกิดว่าเขียนชอบ2 ตัว 4 ตัวถ้าถังสร้างจังว่าทำอะไรคะถ้าถังสร้างจังอย่าปาเดี๋ยวโดนกล้องได้ปะเนี่ยเปลือกหอยเพียบเอาประพัดสู้ๆประพัด ไม่เจอสักตัวเลย ประพัดรู้จักหอยเสียบไหมลูก จากที่ ผมพัดทิ้งหมดให้หายเจ็บทิ้งหมดนี่หายเลยหายกระสุน ยังไม่เจอสิ่งมีชีวิตเลย ได้เปล่ามาถือกล้องมา ฮะ มาถือกล้องมา เฮ้ยขอทักกล้องก่อนไปเล่นน้ำมันสาวาแล้วจะเวิร์กป่าปะ เราต้องได้นี่ต้องได้กลับไปดองสักหน่อนึง แซมพี่ด้วยแม่เห็นกูมาก็ให้เอาไอ้นี่มาเลยอ่ะพี่ด้วย
เนี่ยเดี๋ยวขากลับแวะซื้อตรงนี้แหละบอกแม่นะ เดี๋ยวซื้อของยายเสี่ยวอ่ะหนูอันนั้นมือโปรโกฟิชโนเป็นไหมเนี่ยอะไร ไปไหน ประคันได้กี่ตัวแล้ว ได้ป่ะโอ้ย แล้ว ไหนดูตัวแรก ตัวแรกหอยเสียบตัวแรก เดี๋ยวเต็มเป๋าแน่นอนวันนี้ เดี๋ยวเอาไปให้แม่ยาย แม่บอกถ้าได้5 ตัวมันต้องเอามาแล้วตัวจะเอา ก็แม่เขาไม่ได้บอกอย่างนั้นนี่แม่เขาบอกว่าเดี๋ยวเตรียมกินหอยเสียบเพราะว่าแต่จะได้บานเลยเขาอะ เอาเธอตัวใหญ่ ไปกับทะเลแล้ว หายป่ะ โอ้ยหายดิ มี2 ตัว4ทิ้งเช็ดวะ ประพัดก็ได้2 ตัว3 ตัวแล้วนะน้องแหล่ค่ะน้องแหล่ทำอะไรคะเล่นน้ำเหรอคะ นี่เปิดเผยนี่ อุ้ยสวยนะคะ เอาไหม จะรวมกันได้สักครึ่งโลบอกว่า ประพัดได้1 ตัวแล้วนะ ตัวแรก ดู มา ใน แล้ว ไปกี่ตัวแล้วไม่ ตัว รู้ อะไรขีดวะระวังมันบาดมันขึ้นเหลือกี่นาทีกันเนี่ย มันรู้ได้ไงว่ากี่นาทีอ่ะ หน้ามันจะมีนับถอยหลัง ไม่เห็นมีเลยมีแต่นับถอยไปหน้า ขวาบน ใช่เดี๋ยว2 นาที บนอีก2 นาทีก็ เฮ้ยเขาเริ่มผ่านเวลากันแล้วเขาจะกลับกันแล้วเว้ยเธอ มาแค่ถ่ายทำวิดีโอค่ะ ย่าเอาน้ำปลาเขียดมากินหน่อยนะน้ำเย็นอ่ะ มาแค่ถ่ายทำโอ้ยนูไปเอาน้ำมาให้หนูกบหน่อย วันนี้เอาแค่ตะกร้านั้นเนี่ยพอเธอ เฮ้ยเดี๋ยวป้าเนี่ยเป็นคนเล่นอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องเลย เอาไปเลยนู่นเล่า ใครมาสอนวะ ฮะ อะไรมันตกขึ้นมา ได้ยัง ยัง มาถือกล้องหรือมา แล้วลูกป๊าป๊าก็แอบไป แอบปัดจะเป็นที่คนเหรอ เดี๋ยวเราดูมือโปร นะครับ ตอนนี้เราผัดมือ 2นะครับ มือ 2ลงไปแล้วฮะ ผัด2 สอง โอ้ยหินเทียบเลยค่ะ เจอแม่ เฮ้ย เจอเลยเหรอ ตัวเล็ก เฮ้ยก็ได้ยะ แต่แม่บนอย่างเงี้ย เอ้ยแต่ตัวเล็กมากก็ไม่ต้องเอาหรอกเดี๋ยวมันไม่เอา อันนี้มันไม่ดีหรอกนี่ เฮ้ยโอ้เขามือโปรจริงๆนะครับไม่ได้ราคาคุยนี่หว่า เราบอกแล้ว ขอดูได้อย่าเพิ่ม เห็นแล้ว ได้จ้ะ เฮ้ย น้ำแรงยังไม่มาน้ำยังไม่มา นี่เห็นป้าป้าเห็นหอยแล้ว ว่ะเอาทิ้งไปหมดวะ เฮ้ย โอ้โหเขาเป็นนี่หว่านะครับ เราเหลือเวลาอีก 30 วินะฮะ เราจะบอกลากันตรงนี้นะครับ ก็ได้พอประมาณนะฮะ